สวัสดีครับคลิปนี้หาสินค้าเพิ่มความปลอดภัยมาใช้งานแล้วก็มารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้จะเป็น Door Stop แล้วก็ Alarm นะครับก็คือเป็นเซ็นเซอร์ประตูชนิดหนึ่งที่สามารถหยุดการเปิดประตูได้นะครับหลายๆคนที่เวลาไปเที่ยวตามโรงแรมตามรีสอร์ทก็ดูน่าสนใจแล้วก็คิดว่าน่าจะเพิ่มความมั่นใจได้นะครับผมเห็นเขาโฆษณาแล้วก็อยากจะเอามาใช้งานนะครับตัวนี้เราเอาไปวางไว้ในห้องเขาก็จะหยุดการเปิดประตูได้นะครับถ้าเป็นประตูที่มีช่องด้านล่างนะเป็นประตูบานเปิดบานพับเปิดเข้านะย้ำนะครับว่าต้องเป็นประตูบานเปิดเข้าเท่านั้นนะครับประตูเลื่อนจะใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้หลักการใช้งานก็คือเราจะต้องเอาไปวางที่ด้านในประตูเวลาเปิดเข้ามาประตูก็จะมาชนตรงนี้ประตูจะเปิดต่อไม่ได้อีกอย่างหนึ่งเวลาที่ประตูมาชนตรงนี้เขาจะพับลงนิดนึงเซ็นเซอร์ก็จะทำงานเสียงก็จะดังขึ้นมานะครับหลักการทำงานก็จะประมาณนี้เขาอธิบายไว้ที่ตัวกล่องนะครับเป็น Security Fortification 120 decibel ดังมากนะครับแล้วก็ใช้งานสะดวกใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับตัวนี้เป็นสินค้าที่ผลิตจากจีนเช่นเดิมนะครับคิดว่าหลายๆท่านก็คงเคยเห็นโฆษณานะครับหลักการทำงานก็ง่ายมากเขามีตัวที่เป็นเซ็นเซอร์อยู่ด้านนี้นะครับฝั่งทางนี้จะปรับ sensitivity ก็คือเรื่องของความไวในการจับนะถ้าเป็น L เนี่ยก็จำเป็นจะต้องกดอย่างเดียวนะครับถ้าเป็น M จะกดเร็วขึ้นมานิดนึงมีการเซ็นเซอร์ร่วมนะครับถ้าเป็น High เนี่ยก็คือมีการสั่นก็จะดังแล้วนะครับมีการกระตุกสั่นเลื่อนนิดนึงก็จะทำงานนะครับแนะนำว่าถ้าเกิดท่านใดที่ประตูห่างๆเนี่ยด้านล่างมีช่องเสียบก็เป็น Low ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นประตูที่ด้านล่างชิดเนี่ยเวลาเปิดมามันจะชนมันจะเลื่อนตั้งเป็น High นะครับเวลาขยับนิดนึงเนี่ยเขาก็จะทำงานดังแล้วนะครับหรือมีคนมาเตะมีการเลื่อนนิดนึงก็ดังนะครับด้านตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เอาไว้เปิดปิดนะครับตอนนี้ออฟอยู่นะถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยเซ็นเซอร์เริ่มทำงานนะครับตอนเริ่มต้นใช้งานคุณก็เปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับตัวนี้ต้องใส่แบตเตอรี่นะเขาจำเป็นจะต้องใส่แบตเตอรี่9โวลต์1ก้อนนะครับเป็น9โวลต์กล่องสี่เหลี่ยมของผมก็ใส่แบตเตอรี่ชาร์จที่ผมซื้อมาใช้งานต่างหากนะตัวนี้เป็นชาร์จ USB-C ตามที่รีวิวไว้ก่อนหน้านี้นะครับเวลาที่เราใส่แบตเตอรี่เข้าไปแล้วก็สามารถที่จะสั่งเปิดการใช้งานแล้วก็เลือกโหมดได้มีโหมด Low Medium แล้วก็ High นะครับตอนนี้ออฟอยู่นะถ้าเปิดขึ้นมาเนี่ยเซ็นเซอร์เริ่มทำงานนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการเปิดประตูเปิดวืบขึ้นมาแล้วก็มีการกดนะครับดังมากนี่คือดังลั่นบ้านดังลั่นตึกเลยนะครับอันนี้คือสุดๆเลยถ้าเกิดว่าต้องการเสียงเบานิดนึงก็ปิดแบบนี้นะครับหาเทปมาปิดก็จะเบาลงนิดนึงนะครับหลักการทำงานก็จะประมาณนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ต้องการโหมด High ปรับเป็น High นะครับเป็น High เนี่ยแค่สั่นก็จะทำงานแล้วผมปิดไว้นิดนึงเพราะเสียงมันดังมากหนวกหูนะครับตัวนี้สังเกตดูนะเนี่ยครับนี่คือดังละปิดนะครับพอผมสั่นนิดนึงผมปรับเป็นโหมด High อยู่นะตรงนี้เป็น H นะครับแล้วก็เปิดทำงานตอนนี้ปิดอยู่นะแล้วก็เปิดทำงานเปิดปุ๊บแล้วก็สั่นนะครับพอสั่นนิดนึงเขาก็ทำงานละนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดูน่าจะปลอดภัยเวลาที่เราไปพักตามโรงแรมบางทีมีการสังสรรค์ดื่มเหล้าเมายาหรือแม้แต่บริเวณที่น่ากลัวมีการพ่นยาเป่ายาแล้วก็แต่นะครับหรือเวลาเราหลับไปมีการย่องเข้ามาพยายามที่จะเปิดประตูตัวนี้ช่วยได้นะครับพอกดปุ๊บเนี่ยเขาก็ดังนะครับผมจะทดสอบโดยการใช้โหมด Low นะเพราะว่าโหมด High เนี่ยเวลาเขาสั่นนิดนึงเขาก็ดังแล้วนะครับเราจะเปิดโหมด Low เอาไว้แล้วก็วางไว้แบบนี้เลยนะชิดๆกรณีที่เราจะนอนนะครับสมมุติว่ามีการเปิดประตูขโมยเข้าบ้านนะครับเขาก็จะดังแบบนี้เลยนะครับถือว่าดังเร็วมากเนื่องจากว่าพอเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเปิดต่อไม่ได้แล้วนะนี่คือการเปิดประตูก็ต้องหยุดเนื่องจากว่าตัวเนี้ยเขาหนึบมากนะครับด้านล่างตัวนี้จะมีบริเวณที่เป็นยางหนึบๆทำให้ไม่เลื่อนวางให้แบบนี้เลยนะครับพอเปิดปุ๊บเนี่ยเขาจะหยุดประตูทันทีประตูเปิดต่อไม่ได้นี่คือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะครับนอกจากจะหยุดการเปิดประตูแล้วยังมีเสียงเตือนด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการออกแบบที่ดีมากๆหรือเราจะเอาไว้หยุดประตูแค่นั้นก็พอมีประโยชน์หลายอย่างถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเอามาหยุดประตูก็ยังได้เลยนะครับส่วนตัวมองว่าเอาไว้แบบนี้ดีมากๆเลยครับใกล้ๆจะชิดเลยนะมีการแง้มประตูมานิดนึงนี่คือดังแน่ๆนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณไม่ต้องการเปิดเสียงคุณก็เอาไว้แบบนี้ก็ยังดีทำให้เขาเปิดประตูไม่ได้นะครับ
อย่างที่เห็นเนี่ยพอเปิดประตูมามันก็จะติดพยายามเลื่อนมามันก็ติดนะครับถือว่าเป็นการออกแบบที่ใช้งานได้ดีเอามาแนะนำกันครับราคาไม่แพงไม่เกิน200นะครับตัวนี้ถือว่าเยี่ยมเลย